นเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลสวัสดีครับผมโค้ชเป้นะครับสาธิตนะครับกับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะการเซตตำแหน่งนะครับในการวิดพื้นเพื่อให้เน้นหลังแขนมากขึ้นนะครับโดยหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นนะว่าตัวมันมีพวกที่ขายในอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามฟิตเนสว่าถ้าวางตำแหน่งการวางมือแบบต่างๆนะครับอย่างเขาบอกว่าถ้าอยากได้ไตรเซปก็คือหลังแขนเนี่ยให้วางไปในตำแหน่งของสีเขียวนะครับอยากได้สีแดงนะครับก็ต้องเป็นหัวไหล่แต่คือจริงๆเนี่ยเวลาปกติเราวิดพื้นเนี่ยคือกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับหัวไหล่แล้วก็หลังแขนเนี่ยมันทำงานร่วมกันอัตโนมัติอยู่แล้วแต่คือการวางมือที่แตกต่างกันก็จะส่งผลต่อกล้ามเนื้อแตกต่างกันนะครับฉะนั้นเบื้องต้นจริงๆคือถ้าเราอยากเน้นหลังแขนเนี่ยสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือตำแหน่งของจังหวะที่เราลดแขนลงไปนะครับคือสังเกตว่าเวลาเราวิดพื้นปกติเนี่ยนะครับมือเราเซตตรงเป็นแบบนี้แต่เวลาเราลดแขนลงมาเนี่ยแขนมันจะลงมาต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อยฉะนั้นข้อศอกส่วนมากมันจะทำมุมอยู่แค่90องศานะครับหลังแขนก็อาจจะไม่ได้ถูกทำงานเต็มที่ฉะนั้นบางคนที่เขาเรียกว่าอยากจะเน้นหลังแขนเนี่ยเขาจะลดมือลงมาตรงๆคือแทนที่ว่าจะลดมือลงไปใต้หัวไหล่เนี่ยก็คือจะลดลงมาตรงๆเพื่อให้หลังแขนเนี่ยมันเกิดมุมที่มากขึ้นนะครับพอหลังแขนงอมากขึ้นเนี่ยหลังแขนก็ทำงานมากขึ้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับปกติแค่การวางมือแคบลงนะครับหลังแขนก็ทำงานมากขึ้นแล้วแต่ลักษณะตัวที่เลยไปเวลาเราวิดพื้นเนี่ยตัวเราจะเลยไปอย่างนี้ฉะนั้นมือมันจะอยู่ที่บริเวณใต้ราวนมนะครับแล้วก็ดันกลับขึ้นมาเวลาวิดไปเลยไปทีนี้สำหรับคนที่บอกว่าอยากเน้นหลังแขนแต่เวลาเราเน้นหลังแขนเนี่ยมันก็จะสร้างความกดดันกับข้อไหล่มากขึ้นก็ค่อยๆลองดูก่อนจากน้ำหนักเบาๆนะครับคือให้ลงไปตรงๆสังเกตว่าตัวเราจะไม่ล้ำไปด้านหน้าละลงไปตรงๆนะครับหลังแขนก็จะทำงานมากขึ้นสิ่งที่ผมจะแนะนำเราไม่จำเป็นต้องมีตัวอุปกรณ์นี้แต่อย่างใดนะครับเราสามารถแค่เริ่มจากวางมือแคบลงนะครับแคบลงใช้มือวางไปเป็นเหมือนทรงหัวไหล่อย่างนี้ใช้เวลาเราเซตตัวเนี่ยนอนค่อนไปเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับยกเข่าขึ้นพยายามมือปกตินี้ก็จะเน้นกล้ามเนื้อหน้าอกสำหรับคนที่เน้นหลังแขนเนี่ยเขาก็จะยกมือขึ้นมานิดนึงแต่ใครที่มีปัญหาเจ็บข้อมือข้อศอกเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นพื้นปกติจะได้นะฮะดันตัวขึ้นนะครับยกสะโพกขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้มุมเนี่ยมันกดไปกับที่หลังแขนมากขึ้นลองพร้อมกันดูนะครับ10 ครั้งบางคนทำแล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันตึงข้อศอกฉะนั้นผมถึงบอกว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเน้นหลังแขนกับการวิดพื้นเราอาจจะไปฝึกเน้นหลังแขนแยกท่าต่างหากนะครับเพราะว่าโดยปกติการวิดพื้นเนี่ยได้หลังแขนอยู่แล้วแต่คือถ้าใครอยากจะลองนะครับเพิ่มความท้าทายนะครับแล้วก็อยากจะวิดพื้นในมุมต่างๆนะครับบางคนบอกว่าได้หลังแขนด้วยได้อกมัดในด้วยก็คือจากการวางมือเป็นแบบไดมอนด์เป็นแบบเพชรอย่างนี้ก็คือเอามือชนกันแล้วเวลาเราวิดพื้นมาก็ให้มันลงมาบริเวณกลางอกอย่างนี้นะครับเริ่มจากง่ายๆเบาๆก่อนนะครับเอามือประสานกันนะครับวางมือใกล้นะครับลงไปลองพร้อมกันนะครับ10 ครั้งฉะนั้นสุดท้ายนะครับ
จริงๆคืออย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรการวิดพื้นมาตรฐานนะครับได้กล้ามเนื้อหน้าอกหัวไหล่หลังแขนอยู่แล้วใครที่มีปัญหาทำบางท่าแล้วรู้สึกว่าอาจจะเจ็บตึงบริเวณข้อศอกข้อมือเนี่ยก็ใช้การวิดพื้นปกติได้เลยนะครับแต่คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครต้องการความท้าทายก็ลองเปลี่ยนการวางมือในมุมแบบต่างๆดูแล้วกันทำเป็นประจำนะครับทำจนไม่ไหวนับเป็น1เซตวันหนึ่งทำอย่างน้อย1 ถึง 3 เซตอาทิตย์ละ2 ครั้งรับรองว่ากล้ามเนื้อหน้าอกหัวไหล่หลังแขนแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ